สวัสดีครับผมต่อน้อยน่ารักจากช่องแบบเตาครับในขณะที่ผมทดลองพวกหลอด LED ทั้งหลายนะครับหลอด LED นะปรากฏว่าผมมาทดลองบนบอร์ดทดลองนะครับตัวนี้นะลักษณะอย่างนี้มันก็จะมีสายจัมเปอร์ไวร์นะครับอันนี้เป็นผู้ใช่ไหมครับตัวผู้เนาะเสียบจิ้มต่างๆนะครับปึ๊บทดลองเนาะเดินสายต่างๆดึงออกง่ายสะดวกนะครับผมก็กำลังฝึกอยู่นะมันเป็นพื้นฐานลองทดลองดูทีนี้ทำไปทำมาสายบางเส้นอยู่ดีๆก็เสียทำให้ผมเสียเวลาเลยครับผมก็เลยมานั่งคิดว่าผมต้องซ่อมแล้วล่ะนะครับที่ซ่อมก็เปิดมัลติมิเตอร์เลยบัสเตอร์นะครับให้คอนติเนียนะสายแบบโยงถึงกันไหมแค่นั้นแหละเสียงดังตืดอันนี้คือโอเคผ่านอันไหนเสียเดี๋ยวซ่อมกันเลยนะครับถูกนะเสียงดังนะครับมีเสียงดังนะครับอันนี้เส้นนี้ไม่มีเสียงสายจะขาดในก็ได้นะครับจะดึงดูนะลักษณะการดึงดูดิมันยังแข็งแรงมากเลยสายเนี่ยดูไม่ออกว่ามันไปขาดในตรงข้อต่อตรงไหนนะลองงัดดูครับผมจะลองซ่อมดูนะไม่แน่ใจว่าทำได้หรือเปล่านะขอลองดูเราจะเห็นจัมเปอร์ลักษณะนี้นะครับผมไม่แน่ใจว่าเป็นเบอร์อะไรนะลักษณะนี้มีหลายขนาดนะครับแล้วก็เห็นพลาสติกตรงนี้มันน่าจะงัดออกมาได้หมุนดูนะครับมันจะมีสีดำๆหมดเลยเห็นปะจะมีด้านหนึ่งที่เป็นโลหะตรงนี้น่าจะมีการบีบหัวบีบโลหะนะครับแล้วก็เอามาเป็นแท่งตรงนี้แท่งโลหะปึ๊บตรงนี้น่าจะงัดได้ครับแต่ต้องใช้อะไรบางอย่างงัดนะเพราะพลาสติกมันเล็กต้องเป็นครีมแบบตัวที่แบบขนาดเล็กมากๆเดี๋ยวนะผมลองดูนี่ใช้แหนบเข็มมาถ้าเป็นเข็มมันจะงัดได้งัดปุ๊บให้มันอ้าออกขึ้นบนมันนิดหน่อยแล้วมันจะดึงได้ครับเนี่ยแล้วดึงสายมาปุ๊บหลุดแล้วเห็นไหมพองัดปุ๊บมันเป็นตัวล็อกไงมันก็จะหลุดออกมาแบบนี้เนี่ยลักษณะนี้เหมือนมีครีมบีบเฉพาะนะครับซึ่งผมไม่มีนะเนี่ยตัวเนี้ยผมไม่มีเขาจะใช้ครีมบีบเฉพาะเลยนะครับมีหลายเบอร์นะเนี่ยขาต่างๆพวกนี้อีกฝั่งล่ะทีนี้เราลองเช็คดูไหมผมแง่2ฝั่งก่อนเลยนะจะได้งัดดูอีกทีนี่มันเหมือนใหญ่ไปไม่ได้โอ้โหมันต้องเล็กขนาดนี้นะเข็มกลัดน่าจะได้ปลายเข็มกลัดลองจิ้มนิ้วนะครับใส่ถุงมือก็ดีนะนี่ต้องงานอย่างนี้แล้วก็ดึงโอ้เป็นออกไซด์สนิมกินเดี๋ยวลองเช็คดูนะไม่ได้เลยนี่นะได้ไหมมันจะหลุดเฉพาะตรงขั้วป่ะเหมือนฝั่งนี้มันจะไม่ค่อยออกไซด์มันเยอะสนิมอีกฝั่งหนึ่งดูสะอาดดีจิ้มที่ทองแดง1ฝั่งไม่ติด
ต่อไปคุณจะต้องงัดตรงนี้นะครับ ซึ่งตรงนี้โอ้โหครีมเบอร์เล็กเรามีไหมเนี่ยมันไม่มีแรงแล้วครับต้องใช้ครีมงัดตัวที่ล็อกนะครับเห็นปะขาล็อกสายมันจะเป็นตัวยูแล้วเขาก็บีบล็อกไว้ตรงนี้ใช่ไหมให้มันอ้ามานี่ไงหลุดแล้วทีนี้ใช้คัตเตอร์ก็ได้ปอกสายดูนะครับปอกสายให้เห็นทองแดงโอเคแล้วลองเช็คดูอีกทีข้างนี้กับทองแดงข้างนี้ได้ไหมถ้าไม่ได้ก็สายข้างไหนขาดหรือเปล่าถ้าขาดเดี๋ยวเปลี่ยนทั้งเส้นนะครับยังไม่ได้เหรอนิ้วจับดูไม่รู้เรื่องเลยเนี่ยงั้นคุณต้องงัดอีกข้างครับสองฝั่งเลยผมไม่แน่ใจว่ากล้องมองเห็นหรือเปล่าผมก็ไม่กล้าซูมใกล้มากๆเดี๋ยวหัวไปชนกล้องมาสองฝั่งทำดีๆค่อยๆทำก็ทำได้นะฝั่งอันนี้ก็หนีบแน่นดีนะแต่ผมดึงจนขาดเลยแล้วจะมีตัวหนีบตรงนี้จุดหนึ่งเห็นไหมตรงนี้เผลอๆเดี๋ยวผมจะใช้บัตรกีนะครับหัวแรงมาบัตรกีตรงนี้สักนิดดีไหมว่าตัวหนีบผมไม่มีอย่างเขานะครับตัวนี้แงะไม่ออกเลยสนิมกินใช้ได้ไหมเนี่ยโอ้โหสายมันเปราะมากเลยอ่ะมันจะคัตเตอร์ตัดไปผมดึงปุ๊บมันทองแดงหายเลยนี่โอเคโอ้โหลองเช็คสายทีดิไม่ติดไม่มีเสียงเลยขาดในแบบสายน่าจะโดนกระชากแล้วผมไม่เอาเส้นนี้นะผมเปลี่ยนไปอีกเส้นนะครับเป็นสายอย่างนี้นะครับอันนี้ที่ผมมีไงเท่าไหร่22 AWG เบอร์นี้เขาเรียกว่า Hook Up Wire อันนี้เป็นสายฝอยแต่ดูเหมือนจะเบอร์ใหญ่กว่าของเขานะโอเคเอาผมใช้นะแล้วก็เดี๋ยวจะบัตรกีใส่กันแล้วกันลองดูก็เรียนแบบเขาประมาณนี้ไม่ต้องยาวมากปึ๊บสายไฟตัวนี้เป็นสีเงินนะน่าจะเคลือบนิกเกิลเปล่านี่ประมาณนี้เดี๋ยวลองดูดิผมไม่มีครีมบีบนะหัวอย่างนี้จริงๆก็หัวอย่างเงี้ยก็มีขายแล้วเนี่ยหัวเบอร์เนี้ยแต่ผมใช้เท่าที่มีดีกว่าผมก็เลยไม่อยากยุ่งเดี๋ยวลองโอเคน่าจะได้มาฝั่งกันนี้เขาก็แทงเข้าไปเฉยโอเคตัวพลาสติกเราเก็บไว้นะครับระวังหายสีดำตรงนี้เราก็ไปจิ้มฟลักน้ำยาประสานนิดๆปึ๊บผมจะลองดูก่อนซีสักหัวหนึ่งนะ
ตัวไหนที่มันเป็นออกไซด์อาจจะต้องไปขูดให้มันเห็นโลหะก่อนนะน่าจะได้ไหมจริงก่อนตรงนี้ปุ๊บต้องบีบก่อนหรือเปล่าเพราะว่าถ้าเราเอาตะกั่วลงขาตรงนี้มันจะอ้าออกมันจะยังไม่สามารถล็อกได้ใช่ไหมต้องเอาคีย์มาบีบเลยนะครับบีบตรงนี้เลยซึ่งบีบยากครับแต่ก็ต้องให้มันปิดขาเข้ามาหน่อยเดี๋ยวต้องหมุนมันพออยู่นะคันนี้เราจะใช้หัวแรงช่วยแล้วลองวัดดูดิได้ปะได้แล้วถ้าได้ใช้วิธีเดียวกันครับโหอีกฝั่งหนึ่งออกไซด์บานเลยน้ำยางกัดสนิมถ้ามันเป็นสนิมใช้น้ำยางกัดสนิมก็ได้นะพวก WD-40 หรือจะใช้วิธีการขูดก็ได้ลองใช้น้ำยาอะไรช่วยดูแล้วกันผมว่าผมขูดได้นะสนิมพอจะออกตึ๊บแบบนี้จริงยื่นเข้าไปลึกๆก็ได้เนี่ยเนาะเพราะฉะนั้นผมอาจจะต้องปอกสายรองให้มันยาวขึ้นดิยิ่งยาวน่าจะยิ่งดีมันต้องพอประมาณครับมันเยอะไปก็ไม่ดีเลยนี่ใช้มือจับดีกว่าก็บีบล็อกไปครับล็อกเสร็จไม่พอหัวแรงมาจัดการต่อตะกั่วผมเช็คเรียบร้อยแต่ว่าทีนี้ปัญหาก็คือมันจะเข้าตรงนี้ได้ไหมเนี่ยพลาสติกสีดำเนี่ยอันไหนหน้าหลังตัวนี้มันอ้าขึ้นมาอย่างนี้ใช่ไหมพลาสติกอย่างนี้นะข้างหน้ามันอยู่ฝั่งนี้นี่ฟรอนต์นี่เลียด้านท้ายนี่ด้านหัวนะตัวนี้เนี่ยเรางัดตรงนี้มานะมันไปเยอะใช่ไหมก็แทงเข้าไปดิ
ถ้ามันคับนะ ทางเดียวก็คืออย่างนี้ครีมบีบเข้าไปตะกั่วจะดีอยู่อย่างคือมันนิ่มถ้าออกแรงบีบมันจะบีบได้บ้างนิดหน่อยแต่ถ้ายังใหญ่ไปนะผมต้องปัดจีใหม่แสดงว่าผมใส่ตะกั่วเยอะตรงเนี้ยต้องบีบให้มันแบบเล็กให้ได้หรือไม่ก็ต้องเอาตะกั่วออกนะครับซับตะกั่วออกผมว่าได้แล้วอะได้แล้วขาหนึ่งบีบจนกระทั่งมันเข้าได้เลยฝั่งตัวนี้ล่ะมันเหมือนบิดใช้ครีมบีบช่วยเบี้ยวด้วยเหมือนตะกั่วจะเยอะไปนิดนึงของมันเนี่ยเราเอาแรงบีบเลยนะบีบไปบีบมาบีบไปบีบมายาวเท่ากันยังผมว่าน่าจะได้แล้วโอเคดึงออกมาหน่อยเสร็จแล้วบัสเซอร์เช็คความต่อเนื่องของสายนะคอนติเนียเรียบร้อยโอเคคลิปนี้ก็สั้นๆนะครับเกี่ยวกับเรื่องของการซ่อมสายจัมโบ้วายนะสายลิงก์ของพวกบอร์ดทดลองแบบนี้นะครับเขาน่าจะเรียกว่าบีทบอร์ดนะบีทบอร์ดเบสบอร์ดโหเรียกผิดไปเนี่ยการล็อกกึ๊บมีปัญหาอีกนิดนึงตรงนี้แหละตรงนี้ล็อกได้แล้วได้ดีโอเคไม่เป็นไรกดพลาสติกสีดำไว้มันจะล็อกพอดีตัวนี้พลาสติกสีดำเป็นยังไงบ้างก็ดูโอเคลองใช้ได้อยู่ระบบล็อกถ้าเราไม่ปิดแปลงอะไรมันมากมันจะอยู่พอดีแต่ถ้ามีปัญหามากก็ใช้กาวร้อนติดได้นะครับกาวร้อนติดอัดเข้าไปตรงนี้มันก็จะล็อกแบบล็อกตายเลยไม่ขยับถ้าที่ผมลองดูปึ๊บอย่างเงี้ยได้แล้วอาจจะสวยหรือไม่สวยไม่รู้แต่ใช้ได้เรียบร้อยงั้นจบคลิปเท่านี้นะครับผมถ้าคลิปนี้ได้ประโยชน์โปรดช่วยกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับจากผมเต่าน้อยน่ารักจากช่องแบบเต่าสวัสดีครับ